เดี๋ยวหูด่า เดี๋ยวหมูด่าด้วย หูด่าหูด่า ดับแล้ว แล้วทำไมถึงคิดว่าเป็นอ้าย พี่ไอ้เขาดูเป็นแบบว่าลูกคุณหนูไง อ้าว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 แล้วฉันจะเป็นลูกใคร แล้วสักพักเขาก็หันมาอย่างเงี้ยหันมาแบบ ส่งสายตา ฉันแบบรู้จักคุณแน่เลยอ่ะเนี่ยกูก็ดังเหมือนกันแล้วเนี่ย พี่ชัยศรี ครับ พี่โกหกผมหรือเปล่า โกหกนี่เล่นฉีกเป็นไงล่ะเล่นฉีก เป๊ปซี่มิชชูนกินไก่ริชเจมินายโฟร์ดวันนี้จะมีใครช่วยซื้อไหมนะนั่นไง เจอเหยื่อคนแรกแล้วพี่ครับ พี่หน้าเหมือนดาราเลยนะครับ ชื่อโฟร์ดป่ะครับ กูไม่ใช่โฟร์ด ไม่ใช่ใช่ไหม ได้ ลาเล่น อ๋อ พี่ครับกรุณาซื้อดอกไม้ผมด้วยนะครับ ผมหาเงินมาทั้งวันแล้ว โอ้โหอย่ามายิ้มให้ผม ยิ้มพี่มันชักกระชากใจซะเหลือเกิน ช่วยผมซื้อหน่อยนะครับ ไม่ครับ ช่วยผมซื้อหน่อยนะครับ ผมก็ไม่ต้องเลยอ้อนก่อน เร็ว ช่วยเมตตาเหลือกฉันได้ไหม ๆโอเค ไม่เป็นไร เอามา1 ดอก โอเคได้ ทั้งหมด 1,000 บาทครับ ฮะ 1,000 บาทเลยเหรอ ไม่มีตังค์ซื้อ แต่เอาไปแล้ว งั้นน้องมากินแทนพี่ก็ได้ เดี๋ยวพี่ไปขายดอกไม้ต่อ วันนี้โชคดีจังเลย กูไม่ใช่โฟน เป๊ปซี่มิชชวนกินไก่วิดเจมินายโฟร์นะครับ รายการที่จะชวนมิตรลับมาแนะนำร้านอาหารอร่อยๆ ให้พวกเราได้กินกัน และแขกรับเชิญของพวกเราในวันนี้นะครับก็คือสี่สาวแจมไซซีเจนเย่และพี่ไอนะครับ พี่อยู่คนเดียวเลยเหรอ พี่ก็เสียงร้องเล็กสุดนะ มันขอโทษนะครับ โอเค วันนี้พวกพี่ดูแฮปปี้กันมากนะครับ ไม่แฮปปี้เพราะว่ามาเจอน้องๆไง ป้าเอ๋ย ครับ โอเค ได้กินหมูกระทะแบบนี้มันหิวมากเลย เราไปกินกันดีกว่าไหม แต่ก่อนที่จะไปกินนะครับ อยากรู้จังเลยว่าทำไมพี่ชวนผมมากินร้านนี้จัง ปกติพอสมมติซ้อมเต้นด้วยกันเสร็จใช่ป่ะเราก็จะมีความแบบเฮ้ยอยากกินโปรตีนเสริมกล้ามเนื้อไม่แต่กินมันหมูอยู่คนเดียว ก็เลยแบบเลือกกินหมูกระทะกันแล้วร้านนี้ก็มันก็แบบเป็นฟิลเพื่อนๆอะเมาส์มอยอะไรอย่างเงี้ยการมากินหมูกระทะเนี่ยมันก็เป็นซอฟต์พาวเวอร์ แต่ก็จริงเพราะว่าหมูกระทะเราก็เห็นแต่ที่ประเทศไทยเนาะแล้วยิ่งมากินกับเพื่อนยิ่งอร่อย จริง บอกเลยหมูกระทะแล้วจบ งั้นก่อนจะไปเอสนะครับ ผมขอตัวช่วยเพิ่มความสดชื่นก่อนเลยนั่นก็คือเป๊ปซี่นั่นเอง เพราะ Meals Better with Pepsi นะครับ มื้อไหนก็อร่อยถ้ามีเป๊ปซี่นะครับ เย้ โชนี่ผมมีคำถาม เวลาที่พี่ๆกินหมูกระทะเนี่ยมีเคล็ดลับการกินหมูกระทะเคล็ดลับการกินก็คืออันแรกคือเอามัน คือเรากินหมูกระทะต้องลงมันก่อนมันจะได้มีน้ำมันบนกระทะ เอาจริงใจสิเขาเป็นเซียนหมูกระทะมากนะเขากินบ่อย มี มาก ช่วงนึงฉันกินแบบทุกวันอะหมูกระทะ ฮะ จริ จริ ง งเหรอ ทุกวัน พวกเราไม่เลี่ยนเหรอ ไม่นะ ไม่เล่นเพราะว่า เพราะว่ามีเป๊ปซี่ค่ะแม่ เจมเคยกินหมูกระทะไหม ทำไมถึงคิดอย่างนั้น เมื่อกี้เธอเอาช้อนไปตักน้ำหมูอันนี้ดิ ทำไม่ได้นะ อ๋อเหรอ เดี๋ยวหูด่า เดี๋ยวหมูด่าด้วย หูด่าหูด่า ดับแล้วเคล็ดลับของผมเนี่ย เวลาไปกินหมูกระทะเนี่ย มันขึ้นอยู่กับว่าเราไปกินกับใคร เออ ยังไง ผมรู้เลยว่าครั้งหน้าเนี่ย ผมต้องชวนใครไปกิน อ่า ต้องชวนพี่ไซซีไปกิน เพราะว่ามันจะมีคนที่แบบว่าคอยแบบว่าชอบย่างอะไรอย่างเงี้ย ใช่เพราะว่าซีเป็นสายแบบชอบทำอะไรเงี้ย คือไปกินแบบอะไรกับไซซีอ่ะคือสบายมากบริการทุกอย่าง ถึงว่าชวนบ่อยเชีย อยู่แล้ว แต่พี่อ่ะเป็นคนไม่กินน้ำจิ้มไง อุ๊ย ไม่จิ้มอะไรเล แล้วมัน ย ไม่จืดเหรอ ช
อบกินจืด เฮ้ยเป็นเหมือนผมเลยอ่ะผมไม่ชอบจิ้มน้ำจิ้มเลย จริงเหรอ ใช่ผมจะชอบกินแบบว่าสด สดๆนี่แต่เห็นพี่ๆอยู่ด้วยกันบ่อยขนาดนี้เนี่ยเคยมากินข้าวด้วยกันพร้อมหน้าพร้อมตาแบบนี้ไหม ช่วงที่เราแบบได้ซ้อมๆด้วยกันเราก็จะกินข้าวด้วยกันบ่อยอยู่ แต่ว่าบางทีก็จะแบบไป2ไป3 ๆส่วนใหญ่จะมีคนชอบหนีกลับบ้านก่อนไงสมมติทำงาน ใช่ 4 คนแล้วมันจะมีคนหนีกลับก่อน จะมีคนหนึงชอบหนีกลับก่อน ให้ เหมือนมัน ถ่าย หายตัวได้ ให้ถ่าย ๆพี่อ้าย แล้วทำไมถึงคิดว่าเป็นอ้าย พี่อ้ายเขาดูเป็นแบบว่าลูกคุณหนูอะไรอย่างเงี้ย อ้าวอ้าว เอ้า อ้าวแล้วฉันจะเป็นลูกใคร ไม่เธอดูเป็นแบบว่าสาวเผ็ดๆสาวปาร์ตี้ไง จริงไหมจริงไหม ก็ไม่จริงนะ พูดได้ไงว่าไม่จริง คือบ้านอยู่นนทบุรี บ้านอยู่ไกลก็เลยต้องกลับก่อน ใช่เราก็ต้องออกก่อนเพื่อนไงเราจะได้ถึงบ้านพร้อมเพื่อน แต่แบบเห็นอย่างเงี้ยพวกเรา4คนอ่ะมีแบบนิสัยการกินที่ไม่เหมือนกันเลยแบบทั้ง4คนให้ทายพี่แจนเป็นคนกินยังไง เป็นกินแบบว่ากินอะไรก็ได้ กินได้ทุกอย่าง ไม่ฉันเป็นคนเลือกกิน ทำไม แต่เป็นเลือกกินที่แบบ กินแต่มันหมู ชาว อะ บ้านชาวบ้านจริงอันนี้จริง เธอกินแต่มันหมูเหรอ ใช่ฉันกินแต่ อันนี้พูดจริงหรือ มันหมู สาระ มันเนื้อสาระเลย โอ้โห เป็นสีขาว เธ อะ อเคยเห็นหมู ไม่เลี่ ปิ้ ย ง นเหรอ ที่จะเป็นแบบหมูมันสั่งกันปะสมมุติว่ามี4ไม้ใช่ปะทุกคนจะกินเนื้อแล้วเอามัน เอามัน ทั้งหมด ออก ให้พี่เจน กินแต่มันเธอไม่กินมันเหรอ ไม่กินครับ เฮ้ยจริงปะเนี่ยลองไหมก้อนเนี้ย ไม่เป็นไร กินเข้าไปได้จะ เปิ ตาย ดเธอกินมันปะ ผมไม่กินมันครับ หรอกินแต่เนื้อแบบเนื้อแดงเหรอ ใช่ครับผม อ่ะลองทายเจนดิ ดูเอลเจมันคลอดขนาดเนี้ย ผมเป็นคนรักสุขภาพมาก ผมว่าน่าจะเป็นคนสายเฮลตี้บ้าง ไม่เลยผิดหมด ชอบกินขนมมาก ชอบกินขนมหวาน แล้วก็ เป็นคนที่อิ่มง่ายปะ อิ่มง่าย พี่อ้ายครับ วิถีการกินของพี่อ้ายนี่เป็นยังไง ผมว่าเนี่ยพี่อ้ายเนี่ยเป็นคนที่กินอะไรก็ได้ แบบว่ากินอะไรก็ไม่อ้วนเพราะว่าเนเจอร์แบบว่าคนไม่อ้วนอะไรเงี้ยชอบกินแบบว่าพวกอันเฮลตี้ก็ได้กินเบอร์เกอร์กินอะไรก็ได้ปะ คืออ้ายต้องแบบถ้าจะกินหวานก็ต้องหวานร้อย เดี๋ยวนี้ก็ดีขึ้น เพราะว่าคนแนะนำเยอะว่ากินหวานเยอะไม่ดี ก็เริ่มแบบสั่งหวานครึ่งนึงอะไรอย่างเงี้ย แต่ถ้าแต่ก่อนอะก็กินหวานร้อย แต่ถ้าเป็นของหวานเลยอะคือขนมหวานอะมันต้องหวานไงเทสเฮลตี้อย่างเงี้ยกินไม่ได้อะมันไม่อร่อยอะคือถ้าสมมติจะกินแล้วมันต้องอร่อย แล้วดูคนพูดตัวกระจิ๋วเดียว ฉันกินหวานศูนย์นะเอาดี จริงพี่แจงคือหวานศูนย์นะ จริงเหรอ ๆเอา เฉย ถามแบบไม่เชื่อหรอ ๆก็ ห ดู วานศูนย์มันร้อย พี่ไอ้ครับ ครับ ผมอยากรู้จักพี่เจนมากกว่านี้ช่วยเมาส์เขาหน่อยได้ไหม เดี๋ยววงแตกนะเลยเหรอ เวลาเหมือนเขาไปเจอเรื่องอะไรมาอย่างเงี้ยก็เหมือนแบบชอบมาเล่าให้เพื่อนฟัง แล้วก็ตื่นเต้นไง อยากบอกเพื่อนมากก็เลยจะรีบพิมพ์แล้วพอรีบพิมพ์แล้วนิ้วเบียดก็ชอบพิมพ์ผิด คือจริงๆอ่ะเจนเย่มันเป็นลูกครึ่งไงเวลามันพิมพ์ไทยบางทีมันพิมพ์ไม่ค่อยรู้เรื่อง เรื่องมันไม่ เธอชอบมีแบบคำอะไรคำอะไรที่มันใหม่ๆโผล่มาที่แบบว่าชักตามเทรนไง ไม่ใช่ ตัวอย่างเช่นอะไร พิมพ์ไม่ค่อยถูก เวลาอ่านเราต้องแบบทำความเข้าใจเอาเองอะไรอย่างเงี้ย หรอ เอายังอีก ทำไมไม่เตือนกันเลยอ่ะ เป็นการเอาคำอะไรสักอย่างมาใช้ในซิทูเอชันที่มัน ไม่ถูก ไม่ ต้ ถู อง กต้องอะแต่ว่ามันยังเข้าใจได้ว่าจะสื่ออะไร จะไปปรับปรุงตัวนะคะทุกคน แต่จริงๆไซซีนิ้วเบียดกว่านะนี่ว่าใช่ ใช่ เบียดในนิ้วอ้วนอะพิมพ์ไม่เป็นคำเลยอะ อันนี้คือแฉเลย ก็จริงๆแบบว่าบางทีแบบ อันนี้คือพูดอะไร แต่ อะ ฉันรู้ว่าพวกเธอเข้าใจถูกไหม ไม่เข้าใจ อ้าวได้หวานช็อตอีกแล้ว ช็อต เขาเป็นลูกครึ่งเหรอครับพี่เจน ลู เป็น ก ลู ค ก รึ่ง ครึ่งอะไร ลูกครึ่งจีนไงค่ะ อ่า คือเย่อะคือแซ่แซ่เย่ อ๋อก็เลยชื่อว่าแจน เจน ยอมไปเฉย แล้วแจนเฮนี่มาจากไหน เกาหลี พี่แจนต้องชอบใครสักคนที่เป็นคนเกาหลี แล้วก็เอานามสกุลเขามาเป็นนามสกุล ถูกต้องเลยเดี๋ยวนั้น เอาชื่อเขามาใส่จะได้รู้สึกว่าแบบอุ้ยเราได้ใช้ชื่อร่วมกันกับเขา บิวมโน อ้าว แฉช็อตแรงเกิน พี่แจนอย่างพี่อ้ายใช่ไหมชอบกลับก่อนอะไรเงี้ยมีเรื่องมาแบบว่าเมาส์เขาไหม เยอะเลยนะกับก่อนอะ เยอะเลย แต่ว่างานล่าสุดไงไองานแถลงข่าว GMMTV ใช่ไหมมีอ้ายมีไซซีแล้วก็มีแจนคือเป็นปกติอะอ้ายอะถ้าเลิกงานปุ๊บอะเปลี่ยนเสื้อกลับเลยแบบหายตัว อ๋อมาถึงกลับบ้านไปเลย คือสมรถหายไปได้เลย ทุก อะ คนจะงงว่าอ้ากลับไปตั้งแต่เมื่อไหร่เป็นฟิลนี้ ใช่ เลย คือแบบไม่มีใครรู้ว่าแบบ อ๋อ อ้ายจะกลับตอนไหน แต่ว่าวันนั้นอะก็แบบมีการแบบอ้ายพี่ขอเหอะอยู่ได้ไหมอะอยู่ด้วยกันได้ไหมแบบอยู่กันเถอะอ้าวก็ได้เดี๋ยวอยู่แป๊บนึงอะไรอย่างเงี้ยก็อยู่จริงแต่ว่าแบบก็แป๊บเดียวจริงๆอะแล้วก็แบบเดินสะพายกระเป๋ามาจะกลับแล้วก็เดินมาแบบตรงเวทีเดี๋ยวกลับก่อนนะอะไรอย่างเงี้ยนี่ก็บอก
ไอ้ายพี่ขอเต้นเพลงหนึ่งได้ไหมเดี๋ยวพี่ถือกระเป๋าให้เอาของมาเลยเดี๋ยวพี่ถือเอง ก็เอากระเป๋ามาเอาไปให้เจมินายถือ ไม่ให้เขากลับบ้าน ใช่จริงๆไม่ได้แบบว่าแค่จะมีนานะเหมือนส่งต่อกระเป๋าไปจาก3-4 คนอะ ตอนแรกคิดว่าเป็นกระเป๋าพี่แจน แล้วก็แบบ พี่ไอ้ทำไมก็วิ่งหากระเป๋าอยู่ข้างหน้าเลย ก็ยกยือกันอยู่พักหนึ่ง แล้วต มั อน นแร จะ ก มีช็อตที่แบบว่าไอ้จะกลับแล้วแบบกระเป๋าไอ้อยู่ไหนแล้วก็ไปอยู่ที่คนนี้แล้วพอไปที่คนนี้อยู่ที่คนนี้แล้วคือมันแบบไปเรื่อยอะตอนนั้นอะ แล้วโทรศัพท์ก็ไม่รู้ว่าหายไปตัวไหนเหมือนกันแต่กระเป๋ามันไปทางนึงโทรศัพท์มันไปอีกทาง คือไอเราโยนกระเป๋าคนอื่นไงส่วนโทรศัพท์เราเก็บเอาไว้ แล้วพอไอ้ายไปตามกระเป๋าเสร็จก็ไม่ได้กลับอยู่ดีเพราะว่าโทรศัพท์อยู่กับฉันแล้วไม่มีใครรู้จนงานจบอ้าวหาโทรศัพท์ไม่เจอบอกอยู่นี่ก็จนเลิกเลยป้าเกือบเลิกเลยอะ เกือบเลิก เลย โอ้โหพี่ไอ้ คือไม่ได้จอยอยู่ที่งานไม่ได้เต้นไม่ได้ร้องเพลงโทรศัพท์อยู่ไหน หมายถึงว่าเดินแล้วไม่ได้เห็นภาพไอ้อย่างเงี้ย แต่สักพักก็ดีใจเทกับไซซีลืมละ ใช่ ไม่แต่ผมเข้าใจนะพี่ไอ้อาจจะเป็นแบบว่าคน introvert ใช่ ป่ะ ใช่ ใช่ปะ ลองทายไหมให้เจมส์กับโฟร์ทายว่าตรงเนี้ยใครเป็น introvert แล้วใครเป็น extrovert ต้องทายอีกเหรอ ผมว่ามี 2 กับ เฮ้ย นี่2 introvert เนี่ยอยู่ข้างๆผม 2 ใช่ สอง ผม คน คิดเหมือนกัน แล้วก็พี่ 2 คนด้วยนะ เป็น แต่ extrovert ไซซีชอบบอกว่าตัวเองอะเป็น introvert ไม่ค่ะ ไม่ค่ะ ไม่อินโทรเวิร์ดค่ะ ไม่เลยค่ะ จะเป็นให้ได้เลยนะ จะเป็นให้ได้เลย จะเป็นให้ได้เลย แบบจริงๆน่ะฉันก็ซึมเหมือนกันนะบางทีไม่ได้อยากจะพูดตลอดเวลา เธอเดี๋ยวลองเอาคลิปอันเนี้ยไปตัดว่าใครพูดเยอะที่สุดในคลิปเนี้ยลองไหมล่ะ นี่เอ็นโทรเวิร์ดเบอร์หนึ่ง โอ้ยหนูได้ จริง อยากเล่าเลยนะพี่ไม่ต้องถึงสคริปต์หรอกขอเล่าก่อน มันอะเคยแบบ เออ กลับบ้านด้วยกันไงเพราะบ้านอยู่ใกล้กันแล้วเนี่ยจะขับรถให้ก็ขับรถคือนั่งคุยกันตลอดทางนั่นแหละแต่หลังๆเราเริ่มแบบเหนื่อยแล้วอะแต่มันยังไม่หยุดฟังก่อนมันยังไม่หยุด ฟังก่อนเธอค่อยแก้ตัวเลย มันยังไม่หยุดใช่ป่ะเราก็ขับไปเรื่อยๆแล้วก็ปู๊ดจนแบบเฮ้ยทีแป๊บนึงหัว เอา มันแบบมันตึบอะมันได้ยินอยู่ข้างเดียวอะแล้วแบบเนี้ยหัวอินโทรเวิร์ตแบบไหนอะ สูงบางทีแบบโอ้ยยังอยู่คนเดียวอะแต่คนเราคนนี้ชวนคุยไงเราก็เลยต้องแบบเดี๋ยวคุยด้วยก็ได้กลัวแบบว่าเขาเสียใจ อย่าลืมไปตัดดูนะคะว่าใครพูดเยอะสุดในคลิปนี้ นี่อยู่แก๊งอินโทรเวิร์ดค่ะ เราเคยเห็นหมูปิ้งที่จะเป็นแบบหมูมันแล้วฉันเป็นลูกไข่ไป2ไป3ใช่ไหมเราเป็นเพื่อนกันนั่นก็19นี่อยู่แก๊งอินโทรเวิร์ดค่ะ อย่าตีกัน สาวๆครับ หยิบแก้วขึ้นมาครับโชว์โอเค เดี๋ยวมาเล่นเกมจอยๆกันสักหน่อยดีกว่านะครับ เกมนี้ชื่อว่านะครับ เกมนี่มันเรื่องใครครับเนี่ยกติกานะครับเจมินายโฟร์จะต้องเป็นนักสืบทายว่าเรื่องที่เล่าเนี่ยเป็นเรื่องจริงของใคร มีเวลาให้สืบสวนนะครับ1 นาที ใครทายผิดโดนกินมะระ แต่ถ้าเจ้าของเรื่องเล่าเนี่ยทั้งตัวจริงแล้วก็ตัวปลอมเนี่ยไม่ถูกเลือกจากนักสืบเนี่ยก็ต้องโดนกินมาละด้วยเช่นกัน ขอโทษนะพี่ หนูคิดว่าผมลิขิต แต่ผิดที่คิดนี่แหละ มันดูเหมือนเป็นแบบว่าเรื่องราวของความรัก หุ้ยนี่เจนยิ้ม เฮ้ยไม่ยิ้มไม่เห็นทางเลยไอ้ก็ยิ้มนี่ ว้าวมีคนยิ้มเต็มเลยนายขอถามพี่ไอ้ายก่อนละกัน โอเค เรื่องนี้มันเกิดขึ้นได้ยังไงครับ ตั้งแต่ตอนอยู่มัธยมแล้วค่ะ ก็เราก็บังเอิญเจอคนที่เราถูกใจรุ่นพี่ที่เราแอบชอบ แล้วเกิดอะไรขึ้นหลังจากนั้น เกิดอะไรขึ้นหลังจากนั้นก็เป็นเรื่องของเรา เอาโอ้โหไม่ตอบด้วย โอเค ข้ามคนเลยครับคุณข้ามคนเลยครับ ข้ามเลยเหรอพี่เจนยังไงเกิดอะไรขึ้นครับตอนนั้นผมลิขิตยังไงสิ คือตอนนั้นน่ะไปดูหนังใช่ไหมแล้วคือที่นั่งอ่ะมันเป็นแบบว่าคือเป็นมาแบบคู่ๆอะไรอย่างเงี้ย นั่งคู่ข้างหลัง ใช่แล้วตรงกลางอ่ะมันเว้นไว้ ไปดูหนังแล้วทำไมต่อ โอเคผมตอบพี่เจน ก็แบบว่ามันมีตรงกลางอ่ะที่ว่างพอดีพอหันไปอีกทีหนึ่งอ่ะคือคนข้างๆอ่ะเป็นรุ่นพี่ที่เรารู้จักที่โรงเรียน อ่าฮะ แล้วเราก็รู้สึกว่ามันเป็นพรหมลิขิตมันต้องใช่แน่ๆคนที่ชอบแล้วแบบแอบชอบพี่เขาใช่คิดไปเอง ถามพี่ไทยซีดีกว่า เพื่อนของฉันมาอยู่ที่โรงเรียนก็เป็นฟีลแบบว่ามันมีคนส่งจดหมายมา เราก็แบบเฮ้ย ว่าให้จดหมายรัก โอ้จดหมายรักไม่ใช่จดหมายรักไงเข้าใจปะน่ารักจังขอไลน์ได้ไหมเป็นฟีลนี้เข้าใจปะ อันนี้โกหกแล้วไม่น่าเชื่อเลยอะ อะไรไหน ไม่ได้รักตรงไหน แล้วก็พอเขียนส่งคืนไปปุ๊บเขาไม่ได้ขอเราเขาขอเพื่อนเราที่นั่งข้าง อ๋อ ก็คือคิดไปเอง ก็เป็นฟีลนั้น พี่แจดูหนังที่ไหน ห้างแถว
สยาม ดูเรื่องอะไรตอนนั้นดูเรื่องอะไรจำได้ไหม น่าจะเป็นแบบฟิลผีนะจำไม่ได้อ่ะมันนานแล้วว่ะดิโรงหนังตอนโควิดอ่ะมันจะเว้นเป็น2 อันใช่ไหม ไปกับเพื่อน3 คน เราก็เลยบอกเดี๋ยวเรานั่งคนเดียวละกันเผื่อว่าอีกที่หนึ่งอ่ะจะเป็นเนื้อคู่เราอะไรแบบนั้น คุยมีความเป็นไปได้นะ ไม่ได้เป็นไปไม่ได้ ผมมั่นใจมากว่าเป็นพี่เจนเย่เพราะว่าเขาตะกุกตะกักแล้วมีพิรุธสุดๆตั้งแต่คำถามเรื่องมาแล้ว ผมว่าพี่แจน เพราะว่าอะไร เพราะว่าเว้นไว้ให้แบบว่าพรหมลิขิตอะไรเงี้ย อ๋อ เขาดูเป็นคนที่จะทำแบบนั้นอะไรเงี้ย ดู หมายถึงว่าเขาเคยบอกว่าเขาชอบใส่แมสใช่ป่ะ แล้วเขาชอบพังตัวไปคุยกับคนแปลกหน้า หรอ ใช่ ทำตัวอย่างนั้น เขาชอบทำตัวเป็นแบบว่าเป็นชาวต่างชาติอะไรเงี้ย และเจ้าของเรื่องนี้ก็คือดึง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 พี่เจนเอ๊ะ จริงเหรอ เห็นไหมผมบอกแล้วผมเก่ง เก่งมาก ก็ตอนนั้นเป็นช่วงโควิดไงอย่างที่บอกแหละแล้วก็แบบเก้าอี้มันก็ต้องแบบนั่ง2แล้วก็เว้น1แล้วก็นั่ง2อย่างนี้ใช่ป่ะแล้วไปกับเพื่อน3 คนเราก็แบบเกรงใจก็แบบไม่เป็นไรเดี๋ยวไปนั่งกับอีกคนนึงก็ได้เผื่อแบบคนนั้นจะแบบเป็นเนื้อคู่เราอะไรอย่างเงี้ยเข้าโรงหนังไปแล้วก็เดินเข้าไปก่อนผู้ชายจริงด้วยตอนนั้นคือแบบเอาละซีรีส์เกาหลีเข้าแบบบังเอิญเจอรักแท้อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็คือแบบหันมาบอกน้องว่าแบบผู้ชายรีบเดินไปนั่งแล้วก็นั่งปึ๊บรอแล้วสักพักเขาก็หันมาอย่างเงี้ยหันมาแบบ ส่งสายตา แล้วก็หน้ามาดูเว้ยแล้วก็แบบดูแบบแต่ดูไม่หยุดอ่ะจนแบบรู้จักกูแน่เลยอ่ะเนี่ยกูก็ดังเหมือนกันแล้วเนี่ยก็เลยแบบหันไปถามมีอะไรหรือเปล่าคะอะไรเงี้ยส่งสายตาเขาก็ขอโทษนะคะคือป๊อปคอร์นผมฉันก็เลยบอกนางกูทำป๊อปคอร์น ก็คือ ของป๊อปคอร์นอะ นั่งทำป๊อปคอร์นอยู่ แล้วเขาก็หาป๊อปคอร์นอยู่เว้ยเขาแบบอยู่ไหนอะไรเงี้ยอุ้ยอยู่นี่ค่ะอุ้ยขอโทษค่ะเขาไม่เป็นไรค่ะตอนแรกก็นั่งอย่างเงี้ยหลังอยู่อย่างเงี้ยแหละ ก็นึกว่าเป็นพรหมลิขิตแต่ว่าคิดไปเอง ไงนึกว่าสนใจ โอเคและแล้วนะครับคนที่แพ้แล้วต้องโดนบทลงโทษนะครับก็คือเจไม่ได้พี่อ้ายนะครับแล้วก็พี่ไซซี่เบิร์กมาละนะครับ มาละ เชียร์ไหมเชียร์1 2 3 เจไม่ได้เคี้ยวกลืนเร็ว กินเป็นยาเลยดูนะ ไม่เคี้ยว เก่งมากหนู ข้อที่ 2 นะครับ ข้อสุดท้ายนะครับอ้องจนเบลอเลยขอเจอหมออุ้ยพี่ไซซีทำไมมันอ้องแล้วทำไมต้องไปเจอหมอ เราไม่เคยรู้สึกว่าแบบบางทีเราแบบที่ลืมจนแบบ สมองเราผิดปกติหรือเปล่า เหมือนทั้งเป็นคนที่ลืมมาก โทรศัพท์เงี้ยวันหนึ่งอ่ะหายได้10 รอบอ่ะบางทีก็ลืมในตู้เย็นแบบบางทีแบบลืมแบบในห้องน้ำอะไรอย่างเงี้ย พี่อ้ายเคยลืมโทรศัพท์ไว้ในตู้เย็นไหมครับ ไม่เคยลืมโทรศัพท์ไว้ในตู้เย็นแต่ว่าลืมโทรศัพท์บ่อย แต่จำได้ว่าเหตุการณ์ล่าสุดก็เดินไปเที่ยวต่อกับเพื่อนในห้างอย่างเงี้ยแล้วก็เพื่อนก็เข้าไปดูกระเป๋าแล้วก็แบบวางของช่วยเพื่อนเลือกใบนี้สวยนะใบนี้สวยนะแล้วก็ขึ้นรถกลับด้วยกันจะถึงบ้านละสั่งอาหารให้หน่อยในแอป Delivery อ่ะเดี๋ยวสั่งให้แล้วก็ ปึ๊บ ลืม ลืม แต่ ไว้ใน ว่าต้อง ห้าง เกิดเหตุการณ์อย่างนี้บ่อยจึงต้องไป แบบ หา เนี้ย หมอ บ่อย หมอพูดว่าไงบ้าง หมอพูดว่าหมอบอกว่าให้นอนเยอะ เราเป็นคนนอนดึก พี่เจนไปหาหมอที่ไหน แถวไหน โกหก ไม่คือจริงๆอ่ะไม่ได้ไปหาหมอ เราเคยคุยกันเรื่องสมองนี่แหละ2 คนอ่ะมันไม่เหมือนกัน แม่คลอดเร็วกับอีกคนหนึ่งอ่ะคลอดช้า ใครคลอดเร็วใครคลอดช้า นี่คลอดเร็วเนี่ยคลอดช้า พี่แจนแล้วเกิดเหตุการณ์อะไรถึงต้องไปหาหมอ ก็เยอะนะ หมายถึงมันจนแบบรู้สึกว่ามันเป็นปัญหาชีวิตกูว่าอะไรอย่างเงี้ย แต่มันจะเป็นพี่แจนซ้ำไม่ได้เนาะไม่ต้องถามเขาหรอก นี่ พี่เจน พี่โกหกผมหรือเปล่า ไม่โกหกพี่ไม่เคยโกหกใคร อันนี้เล่นละครทำไมอะไม่ได้อยู่ในซีน พูดจริงหรือ ไม่เคยโกหก แน่นะ ฝ่าผ่าแล้วนะ แน่นะ จริง โอเค ไโก ผม หก เชื่อพี่ พี่ไซซี ครับ พี่โกหกผมหรือเปล่า โกหกนี่เล่นฉีกเป็นไงล่ะเล่นฉีก พี่ไอ้พี่โกหกผมหรือเปล่า โกหกนี่เห็นไหม เหลือคนเดียวแล้ว คนนี้ พี่ ไม่ โก ต้อง หก ถาม ผมหรือเปล่า
อร่อย ผมว่าผมได้คำตอบแล้วผมไม่ต้องถามเพิ่มแล้ว ผมคิดว่าพี่เจนเนี่ยไม่ได้โกหกผมและเป็นเรื่องจริง ผมขอตอบว่าเป็นพี่เจนแล้วกัน ผมขอตอบว่าเป็นพี่ไทยซี อ่า ทำไมคิดว่าอะไรสิ เพราะมันดูอ่อง มาถึงเวลาเฉลยความจริงแล้วนะครับ ครับ และเจ้าของเรื่องคือฉันบอกแล้วไงว่าฉันโกหก มาไล่อีกแล้วเหรอ คนที่ต้องกินมาละรอบนี้ก็จะมีเจมินาย พี่อ้าย แล้วก็พี่แจน คือฉันผิดอะไรอ่ะเข้าใจปะคือแบบออกไปข้อแรกแล้วทุกคนก็จะตัดฉันอยู่แล้วอ่ะเข้าใจปะทำไม ปลา อ่ะ เบิกมาระเบิกมาระเรียกได้ว่า กินได้ มันจะได้กินง่ายหน่อยกินแล้ว ว้าว จะอ้วกแล้ว เรื่องจริงมันคือยังไงสิ อาจริงขอแก้ข่าวก่อน ไม่เคยไปหาหมอ คนเล่านี่เล่าให้พี่เขาฟังเล่ามั่ว เราบอกก่อนว่าเราคุยกัน แล้วเจ๊บอกว่าหมอบอกว่าอะไรวะ สมองฉันเหลืองสมองฉันเล็กพูดเล่นก็ไม่รู้ว่าพูดเล่นน่ะ มึงไม่ได้เฉลยอ่ะ คนบ้าอะไรจะไปหาหมอเรื่องแค่นี้บ้าเหรอ ใครจะไปรู้น่ะเจ๊เฟียนมากเราก็คิดว่าเจนไปหาหมอมาจริงๆ เพราะว่ามันพูดเลยว่าพี่มันเป็นอย่างเงี้ยที่แบบพูดไม่รู้เรื่องบางทีอ่องๆอ่ะ เพราะว่าสมองมันเล็กเราก็แบบอ๋อเราสมองเล็กนี่แบบไม่ได้แล้วแบบเริ่มเห็นใจเพื่อนแล้วว่าห้ามแกล้งเพื่อนฉัน เอาจริงๆตอนเนี้ยไม่น่าใช่เจนแล้วที่สมองเล็กอ่ะ เดี๋ยวจะไปหาหมอพรุ่งนี้เดี๋ยวไปเลย โอเคฉันเอง คือแค่พูดเล่นแล้วก็เหมือนเราอะเคยคุยกันว่าแบบเนี่ยแม่มีช้ากับพี่แจนอะเลยแบบคล้ายๆกันองแต่เนี่ยแม่มีเร็วแล้วแบบเหมือนฉลาดแล้วก็แบบทำอะไรว่องไวอะไรอย่างเงี้ยก็เลยแบบวิเคราะห์เองบอกทันทีก็ดันเชื่ออีก ทุกคนมาชนแก้วกันหน่อยมา ขอบคุณพี่แจน พี่ใจซีพี่จีน แล้วก็พี่อายด้วยนะครับโอ้โหวันนี้มาเป็นมิตรชวนกินชวนพวกเรามาแชร์ร้านอร่อยประจำแกงของพี่ๆด้วยนะครับ ฝากผลงานหน่อยได้ไหม ซีรีส์เรื่องหนังสือรุ่นพลอยนะคะ ก็ฝากติดตามด้วยค่ะ กับมีเพลงประกอบซีรีส์นะคะ Beauty Newbie ต่อให้รักมากเท่าไรก็ต้องพูดไม่รักเธอ ฝากผลงานอันนี้นะคะ แล้วก็อันต่อๆไปในอนาคตด้วยค่ะ ค่ะของเจนก็ปีหน้าจะมีซีรีส์ออนแอร์ค่ะ แต่ว่ายังบอกไม่ได้ว่าเรื่องอะไรก็รอติดตามด้วยนะคะฝากด้วยค่ะ จริงนะคะ ตอนนี้มี 23.5 องศาที่โลกเอียงนะคะ แล้วก็มีพลูโตใกล้ได้เปิดกล้องแล้วก็ฝากด้วยนะคะ ค่ะของแจนก็มีบ้านหลังออนเซลนะคะ แล้วก็น้องสาวไหายานะค่ะฝากติดตามด้วยนะคะ เดี๋ยวผมฝากร้านนี้แล้วกันนะครับผม ถ้าใครดูแล้วหิวตามนะฮะก็ตามมากินได้นะครับ ที่จ่าอูหมูกระทะสาขาตะพูนได้เลยนะครับผม ครับ วันนี้นะครับก็ต้องขอบคุณเป๊ปซี่มากๆด้วยนะครับ ที่ให้พวกเรามาทานอาหารอร่อยๆ แล้วก็ขอฝากแคมเปญด้วยนะครับเป๊ปซี่มิตรชวนกินให้ผู้ชมทุกคนด้วยนะครับ โดยเฉพาะสายกินนะครับ เวลาหิวนี่ช่วยได้เยอะมากเลยครับ เพราะเขารวมร้านอาหารอร่อยๆ ที่แนะนำโดยมิตรสายกินทั้งวงการเลย ให้เราตามไปกินกันได้เลยนะครับ นอกจากนั้นนะครับยังมีโปรโมชั่นหรือกิจกรรมให้ได้ร่วมสนุกอีกเพียบเลยนะครับ ตามไปดูง่ายๆเลย แค่เซิร์ชเป๊ปซี่มิตรชวนกินนะครับ แล้วก็เตรียมตัวอร่อยกันได้เลยครับ เพราะอะไรรู้ไหมครับ เพราะอะไรครับ เพราะมื้อไหนก็อร่อย ถ้ามีเป๊ปซี่ ตอกก็ตอกให้ตักก็ตักให้ยังจะมาวีนอีก ไหนอ่ะ กินมาไปแล้ว กินแบบไหน ถึงเรื่องอะไรกันตั้งนาน พี่ไซซีเนี่ยตักไข่ขาวให้พี่อาพี่แจนแล้ว แต่ว่าพี่แจนบอกว่ายังไม่ได้ มันมีเศษอยู่นี่ไง มันมีแต่เศษไงเธอส่งมาแต่เศษ ฉันตักให้มันก็แพงนึงโอ้ยจะเป็นเสียงสูงเห็นไหม น่ารักเลยอะ แบบแบ่งโซนฝั่ง extrovert ฝั่ง introvert ทะเลาะกันได้ไหมกันเรื่องไข่แดงไข่ขาว ไม่ได้ทะเลาะคุยกันเฉย อ๋อโอเค